วันนี้รีวิวเมาส์ตัวนี้ครับ ROG Harp 2 Wireless นะครับเป็นรุ่น2นะครับซึ่งรุ่นแรกผมชอบมากเลยมันจะเป็นเมาส์แบนๆทรงไวเปอร์แต่มีน้ำหนักที่เบามากๆอันนี้ครับรุ่น2แล้วนะครับก็น่าจะเพิ่งออกปีที่แล้วนะครับก็จริงๆเมาส์ตัวนี้ครับราคาเต็มมันราวๆ 4,000 นะครับแต่ผมก็ซื้อเองนะครับใช้โค้ดลดนู่นนี่นั่นเหลือประมาณ 2,900 ก็คิดว่าเป็นราคาที่น่าสนใจนะครับแล้วก็ลองซื้อมาใช้งานดูซื้อมารีวิวดูคลิปวันนี้เล่าให้ฟังครับว่า Harp 2 เจ๋งแค่ไหนครับก็คลิปนี้ไม่ได้มีสปอนเซอร์อะไรนะครับก็ซื้อมาเองนะครับแล้วก็จริงๆตอนที่ผมซื้อเนี่ยเขาแถมตัวนี้มาด้วยเป็นกริปเทปนะครับที่ ROG เขาได้คอลแลบกับ Evangelion นะครับก็เป็นกริปเทปสำหรับติดเมาส์ตัวนี้แหละเดี๋ยวโชว์ให้ดูแล้วกันก็อย่างแรกเลยคือเมาส์1ตัวนี่ครับ Harp 2 นะครับเวอร์ชัน2มันจะเป็นเมาส์ที่ออกแนวแบนแคบๆหน่อยนะครับแต่เป็นเมาส์ไซส์ใหญ่นะครับเป็นเมาส์ไซส์ใหญ่มีความคล้ายกับ Razer Viper VT Pro คล้ายเกือบจะโคลนเหมือนกันนะแต่ไม่อยากจะพูดว่าโคลนคือมันคล้ายแล้วกันเป็นเมาส์ที่ออกแนวแบนๆเหมือนกันแล้วก็ตัวรับครับตัวรับเขาให้เป็นแบบนี้จะเป็นตัวรับหัวเล็กๆแบบนี้นะครับตัวรับ 8K แล้วก็ตรงนี้มันจะเหมือนเป็นคลิปที่สามารถหนีบกับแผ่นรองเมาส์ได้นะครับมันก็จะมีความใกล้กับตัวเมาส์มากขึ้นให้สติกเกอร์มาด้วยครับแล้วก็จะเป็นฟีดเมาส์กับกริปเทปนะครับคือในกล่องเขาให้กริปเทปลายนี้มาอันนี้เป็นกริปเทปจากกล่องนะครับส่วนกริปเทปที่เขาแถมมาครับของ Evangelion ก็จะเป็นลวดลายประมาณนี้ครับเป็นสีแดงซึ่งพอเวลาติดแล้วก็หน้าตาประมาณนี้นะครับก็เลือกเอาแล้วกันนะครับว่าชอบแบบไหนครับดำกับแดงนะครับซึ่งตัวนี้ผมไม่แน่ใจว่าเขาจะแถมทุกล็อตหรือเปล่านะแต่ล็อตที่ผมซื้อมาเนี่ยเขาแถมกริปเทปตัวนี้ ROG Harp 2 ตัวนี้ครับมีการปรับปรุงจากรุ่นแรกที่เห็นได้ชัดเลยคือเรื่องของน้ำหนักครับมีการลดน้ำหนักที่เบาพอสมควรนะครับตัวนี้รีดได้อยู่ที่ราวๆ 47.6 นะครับผมขอเปรียบเทียบกับตัวที่เป็นคู่แข่งแล้วกันนะครับ Razer Viper VT Pro เมื่อกี้ 47.6 นะครับตัวนี้อยู่ที่ 54.6 นั่นแหละต่างกันพอสมควรเลยนะครับก็ตัวนี้เบากว่าอย่างเห็นได้ชัดนะครับเพราะว่าวัสดุตัวนี้ครับตัวนี้เขาจะใช้เป็นพลาสติกธรรมดานะครับวัสดุเป็นพลาสติกธรรมดาตัวนี้ครับเขาจะใช้เป็นไนลอนเป็นพลาสติกไนลอนนะครับก็ผมรู้สึกว่าเรื่องของความหนึบHarp 2 จะหนึบกว่านะครับเพราะถ้าเกิดจับดูดีๆถ้าเกิดลองเอานิ้วถูมันจะเหมือนเป็นผิวที่มีความหนึบๆสักๆนิดนึงคือ2ตัวนี้ถ้าเกิดไม่ติดกริปเทปตัวไหนหนึบกว่ากันผมขอตอบ Harp 2 หนึบกว่านะครับตัวนี้ก็หนึบเหมือนกันเพียงแต่ว่า Harp 2 หนึบกว่านิดๆนะครับแล้วก็เบากว่าประมาณนี้เรื่องของรูปทรงครับอย่างที่บอกเป็นเมาส์ทรงแบนๆนะครับแล้วก็ไซส์ใหญ่พอสมควรนะครับเป็นเมาส์เหมาะสำหรับคนไซส์ใหญ่คนที่มือขนาดใหญ่นะครับจับแบบปาล์มกริปผมถือว่าได้อยู่เพราะว่าตัวเมาส์ไม่ได้แบนจนเกินไปครับยังมีพื้นที่ให้เราได้จับนะครับอันเนี้ยผมมือใหญ่จับแบบปาล์มกริปก็ค่อนข้างโอเคนิ้วไม่ได้ล้นมากนะครับส่วนการจับแบบคอกริปก็เหมาะเหมือนกันนะครับเพราะว่าตัวเมาส์มันจะมีความวาวเข้าไปนิดนึงสังเกตนะครับจะมีความวาวเข้าไปนิดนึงเวลาทาบนิ้วโป้งนิ้วนางนิ้วก้อยแล้วอยู่ในสัดส่วนที่ค่อนข้างโอเคตัวนี้จับคอได้จับปาล์มได้นะครับฟิงเกอร์ทิปก็ได้เหมือนกันเพราะว่าตัวเมาส์เบานะครับไม่หนักถ้าเกิดเปรียบเทียบกับ Viper V3 Pro นะครับดูภาพจาก Euroshape ก่อนละกันตามนี้เลยสังเกตนะครับมีสัดส่วนที่ผมรู้สึกว่ามันใกล้เคียงกันคือมันไม่ได้โคลน1-1นะครับมันมีบางจุดที่แตกต่างกันอย่างที่เห็นได้ชัดผมรู้สึกว่า Harp 2 จะแคบกว่านิดแต่แบบเป็นความแคบที่ไม่ใช่ประเด็นเพราะว่าตัวนี้อยู่ที่ราวๆ 58.8 นะครับส่วน Viper ตรงกลางนี่อยู่ราวๆ60.0 ครับซึ่งมันต่างกันแต่ถือว่าไม่ใช่ประเด็นอะไรนะครับความต่างประมาณนี้ผมถือว่ามันเท่ากันแล้วกันนะครับนี่ครับเป็นเมาส์ใหญ่เหมือนกันนะครับเป็นเมาส์แบนเหมือนกันนะครับแล้วก็จุดคลิกผมรู้สึกว่าเนี่ยไวเปอร์มันจะมีความเว้ากับนิ้วมันจะมีความวัดทาบนิ้วไปแล้วรู้สึกว่าซัพพอร์ตนิ้วได้ดีนะครับมันจะเหมือนล็อกนิ้วนะครับนิ้วจะไม่ตกขอบส่วนฮาร์ปมันจะมีความแบนๆเลยมันจะไม่เว้าซึ่งอันนี้มันก็ถือว่าเป็นทั้งข้อดีแล้วก็ข้อเสียนะครับคือถ้าถามว่าตัวไหนมีการล็อกนิ้วที่ดีกว่าก็ต้องตอบว่าไวเปอร์ล็อกนิ้วได้ดีกว่าแต่ตัวไหนที่มีอิสระในการจับมากกว่าผมขอตอบฮาร์ปเพราะว่าเราไม่จำเป็นต้องวางนิ้วแบบนี้เราอาจจะวางเอียงก็ได้เราอาจจะจับเอียงก็ได้คือตัวเนี้ยมันจะมีอิสระในการวางนิ้วมากกว่าซึ่งอันนี้มันก็แล้วแต่คนนะว่าชอบแบบไหนส่วนสัดส่วนอื่นๆผมรู้สึกว่าไม่ได้ต่างกันมากนะครับความโค้งด้านหลังมีความโค้งพอๆกันลาดเอียงลงพอๆกันนะครับไม่ใช่ความต่างที่รู้สึกว่าเป็นประเด็นเลยคือพูดง่ายๆใครเคยใช้ Viper มาก่อนจับ Harp นี่ไม่ต้องปรับตัวเลยหรือว่าจะเปรียบเทียบกับเมาส์ตัวอื่นๆที่มีความคล้ายๆกับ Viper นะครับทั้ง X2 V2 Extreme นะครับแล้วก็ Kaizona Jupiter Ultra ก็ข้อมูลตามนี้ครับสัดส่วนเนี่ยผมรู้สึกว่ามันไม่ได้ต่างกันเลยนะครับมันมีความเป็น Viper เหมือนกันหมดนะครับความต่างผมคิดว่าน่าจะเป็นเรื่องของน้ำหนักมั้งนะครับก็น้ำหนักประมาณนี้เลยแล้วก็เรื่องของสเปคนะครับ ATK X1 V2 Extreme
ดูจะเป็นเมาส์ที่มีสเปคแรงที่สุดใน4ตัวนี้นะครับโหมดการเชื่อมต่อครับตรงนี้จะเป็นสวิตช์เลือกโหมดการใช้งานสามารถใช้ 2.4 แล้วก็สามารถใช้บลูทูธได้ด้วยนะตัวนี้เรื่องของเซ็นเซอร์ครับตัวนี้ใช้เป็น M-Point Pro นะครับซึ่งถือว่าเป็นเซ็นเซอร์ตัวท็อปพูดง่ายๆคือ3950แหละแต่ทาง ROG เขามีการนำไปจูนเพิ่มนะครับซึ่งสามารถรีด DPI ได้ที่ 42,000 ซึ่งเซ็นเซอร์ตัวนี้ครับถือว่า ROG เอาไปจูนได้โหดมากๆนะครับเพราะว่าค่าเบี่ยงเบนค่า DPI ค่าความเสถียรพูดง่ายๆคือถ้าเกิดเซตไว้ที่800มันก็จะมีความ800เป๊ะๆนะครับตัวนี้ค่าเบี่ยงเบนน้อยกว่า 1% นะครับซึ่งทางเว็บไซต์ของ Tech Power Up เขาได้ไปทำการทดสอบมานะครับก็ออกมาตามนั้นนะครับคือค่าเบี่ยงเบนมีความแม่นยำมากๆตัวเซ็นเซอร์มีความแม่นยำสูงมากๆนะครับส่วนข้อมูลเรื่องค่า Click Latency ที่ทาง Tech Power Up เขาได้ไปทดสอบมานะครับก็ข้อมูลตามนี้เลยสังเกตนะครับ ROG Harp 2S นะครับเมื่อใช้โหมดเสียบสายนะครับแล้วก็ polling rate ที่ 8,000 เขาจะมีค่า Click Latency ที่ต่ำมากๆนะครับอันดับ4ของโลกซึ่งอันดับ1มันคือ OP1 กับ XM2 8K ใช่ไหมครับนั่นแหละครับ ROG อันดับ4นะครับแล้วก็ถ้าเกิดใช้ไร้สายแล้วก็ polling rate 8,000 นะครับจะอยู่ราวๆอันดับ7ของโลกนะครับซึ่งสิ่งเนี้ยมันเป็นสิ่งที่ทาง ROG เขาไม่ได้โฆษณาแต่พอสื่อหลายๆเจ้าเขาได้ไปทดสอบมาข้อมูลมันก็ถือว่าน้อยมากๆพูดง่ายๆคือเมาส์ตัวนี้มีสเปคที่โหดแต่ไม่ได้โฆษณาเท่าไหร่นะครับพูดง่ายๆคือคลิกไวส่งสัญญาณได้ไวมากๆนะครับสำหรับเจ้า Harp ตัวนี้เรื่องของสวิตช์คลิกครับเขาใช้เป็น ROG Optical Switch ครับเป็นสวิตช์ที่ทาง ROG พัฒนาเองเลยนะครับก็อยากให้ฟังเสียงก่อนเสียงประมาณนี้ถ้าเกิดเปรียบเทียบกับ Viper คือผมรู้สึกว่าฟีลลิ่งมันคล้ายๆกันเว้ยมันจะเป็นสวิตช์ที่แอบนิ่มนิดๆมีความนิ่มนิดนึงไม่ได้แข็งกระด้างนะครับแต่ก็ดิดเด้งดีไม่แข็งกระด้างแล้วก็ตัวสวิตช์มีความนิ่งไม่ค่อยมี P-Travel P-Travel เท่าไหร่ตัวสวิตช์ผมว่าโอเคเลยนะครับชอบไม่ติอะไรเลยแล้วก็ผิวมีความฝืดดีนะครับเนื่องจากวัสดุเป็นไนลอนนะครับมีความฝืดมากๆโดยไม่ต้องติดกริปเทปนะครับสคอวิวเงียบนะครับเป็นผิวยางเงียบๆมีไฟ RGB ด้วยตรงนี้ปรับเปลี่ยนได้เหมือนกันแล้วก็สิ่งหนึ่งที่ดีงามมากๆครับคือเรื่องของซอฟต์แวร์เราไม่ต้องใช้ Armoury Case แล้วไม่ต้องโหลดลงเครื่องแล้วเพราะเราสามารถใช้ Gear Link ของ ASUS ได้นะครับในการตั้งค่าต่างๆซึ่งอันนี้ถือว่าเป็นการเปลี่ยนแปลงที่ควรจะทำตั้งนานแล้วนะครับโอเคล็อกอินเข้ามานะครับก็จะเจอกับหน้านี้ครับการเลือกโปรไฟล์5โปรไฟล์นะครับแล้วก็เรื่องของบัตทอนการรีแมปปุ่มนะครับอันนี้ไม่มีอะไรมากนะครับเรื่องของ performance ครับนี่ครับ DPI สูงสุด4สเตจนะครับแล้วก็สามารถลากได้ถึง 42,000 ซึ่งถือว่าเยอะโคตรด้านขวาตรงนี้ครับ Angle Tuning ครับก็เป็นการหันเมาส์แหละก็ไม่แนะนำให้ปรับนะ Angle Snapping ครับก็ไม่แนะนำให้ปรับเช่นกันนะครับ Polling Rate ตรงนี้ครับสูงสุดที่ 8,000 นะครับแล้วก็ Motion Sync ถ้าเกิดใช้ Polling Rate 8,000 จะเปิด Motion Sync ไม่ได้ต้องใช้ที่ 4,000 จะเปิดได้นะครับก็โอเคใช้ 8,000 ก่อนแล้วกัน Lighting เป็นการเซตไฟ RGB ที่อยู่ตรง Scroll Wheel ตรงนี้นะครับแล้วก็ Calibrate เป็นการ Calibrateตัวเมาส์ให้เข้ากับแผ่นรองเมาส์ซึ่งตรงนี้ผมก็ไม่ได้เห็นถึงความต่างเท่าไหร่นะครับมาดู Rebody Tan ดีกว่ามีแค่2ค่า Low กับ High นะครับก็น่าจะ1กับ2เสียดายที่ไม่ได้มี 0.7 นะครับเพราะว่าเซ็นเซอร์ตัวนี้มันเป็นเซ็นเซอร์ตัวใหม่แต่ก็ใช้ 0.7 ไม่ได้นะครับอันนี้ก็โหมดประหยัดพลังงานครับไม่มีอะไรPolling Rateสูงสุดนะครับที่ 8,000 นะครับไม่ได้มีปัญหาอะไรครับความรู้สึกในการใช้งานจริงครับก็เอาไปเทสมานะครับเรื่อง performance ผมรู้สึกว่าไม่ได้มีปัญหาอะไรเลยตัวเมาส์เบานะครับเซ็นเซอร์ทำงานได้ดีแล้วก็อย่างที่บอกค่า Click Latency มันต่ำมากๆแต่สิ่งนี้มันก็ผมไม่ได้สัมผัสอะไรขนาดนั้นได้นะครับเพียงแต่ว่าเรื่องของผลการทดสอบมันบอกอย่างนั้นนะครับว่าเมาส์ตัวนี้คลิกเร็วเป็นอันดับ4ของโลกในการเชื่อมต่อไร้สายแล้วก็โหมดไร้สายนะครับPolling Rate 8,000 คลิกเร็วเป็นอันดับที่7ของโลกนะครับก็นั่นแหละเชื่อผลการทดสอบเถอะแล้วก็อันนี้ออกตัวก่อนนะครับผมเป็นแฟนเมาส์แบนนะครับผมเป็นแฟน Razer Viper เป็นแฟนตัวยงเลยพอตัวนี้ครับมีรูปทรงที่เหมือน Viper มันทำให้ผมสนใจมากๆคือตัวนี้นะครับถ้าเกิดเปรียบเทียบกับ Razer Viper ผมรู้สึกว่ามันเบากว่าเรื่องรูปทรงมันเหมือนกันรูปทรงมีความคล้ายกันมากนะครับเรื่อง Grip Tape Harp Edge ดีกว่าตัวนี้น้ำหนักเบากว่าคือง่ายๆถ้าเกิดใครที่อยากจะหาเมาส์แบบ Viper แต่รู้สึกอยากจะได้ความเบากว่านี้ผมแนะนำ Harp Edge น่าจะเป็นคำตอบเรื่องของสเปคเรื่องของสวิตช์อะไรมันดีหมดนะครับมีความคล้ายๆกับ Viper เลยส่วนเรื่องอื่นๆผมคิดว่าไม่ได้มีความแตกต่างอะไรจนเห็นได้ชัดขนาดนั้นความเห็นส่วนตัวของผมนะครับผมรู้สึกว่าเจ้า Harp 2S
มันเป็นเมาส์ที่ดูธรรมดามากๆมันไม่มีฟังก์ชันหรือมีฟีเจอร์อะไรที่รู้สึกว่าเฮ้ยมันว้าวมันน่าซื้อมากๆเลยคือเมาส์ตัวเนี้ยมันออกมาตั้งนานแล้วแต่พอมันลดราคาผมค่อยซื้อนะครับผมไม่ได้ซื้อตั้งแต่วันแรกที่มันวางขายเพราะว่าคือเรื่องของราคาเต็มมันประมาณ 4,000 อย่างที่บอกผมใช้โค้ดแล้วเหลือ 2,900 ผมรู้สึกว่าเป็นราคาที่น่าซื้อนะถ้าเกิดเปรียบเทียบกับทรงเปรียบเทียบกับแบรนด์เปรียบเทียบกับสเปคแล้วก็เปรียบเทียบกับประกันศูนย์ภัยผมคิดว่า 2,900 เป็นราคาที่ดีมากๆสรุปอย่างนี้ดีกว่าถ้าเกิดคนที่มีไวเปอร์อยู่แล้วนะครับแล้วอยากจะหาเมาส์เบาๆนะครับผมคิดว่า Harp Edge คือคำตอบหรือคนที่ยังไม่เคยใช้ไวเปอร์เลยแต่อยากลองผมแนะนำ Harp Edge เลยราคาดีกว่าน้ำหนักเบากว่าสเปคอะไรเท่ากันหรืออาจจะดีกว่าด้วยนะครับแล้วก็ผิวสัมผัสที่ดูดีกว่าก็สำหรับผมนะครับถ้าเกิดเปรียบเทียบราคานะครับ 2,900 เราได้ประมาณนี้ผมถือว่าคุ้มนะครับแล้วก็อยากจะแชร์ต่ออยากจะเอามาให้เพื่อนๆดูสำหรับคนที่สนใจเมาส์สเปคท็อปเทียร์เมาส์สเปคแข่งแต่ราคาที่เข้าถึงได้ง่าย ROG Harp 2 Edge ครับ